สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้รายการพ่อบ้านช่างคุยของเรานะครับพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันนิดนึงเที่ยวที่งาน Conference of China Robotic Society ครั้งที่ 7 ที่เซี่ยงไฮ้เดี๋ยวมีไกด์พานำชมซึ่งเขาเป็นคนในวงการสร้างหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์เหมือนกันดังนั้นให้เขาพูดดีกว่าผมพูดเยอะเลยปีนี้ที่เด่นขึ้นมากว่าเดิมเป็นเรื่องของ manipulation บอกว่าก่อนหน้านี้หุ่นฮิวแมนอยด์มันมีเรื่องทำยังไงให้หุ่นเดินไปเดินมาเต้นได้ขยับนู่นนี่นั่นแล้วอยู่อย่างดีสามารถทำได้แม่นซึ่งตอนนี้มันโซฟไปแล้วจากที่ดูจากบรรดาเต้นทั้งหลายที่เราดูไปก่อนหน้านี้แต่ว่าในเคสใหม่ทำยังไงให้หุ่นมันขยับตามที่เราอยากจะขยับจุดที่ทำยากที่สุดแล้วเป็นจุดที่เขากำลังพีคเลยคือเรื่องของมือก็จะมีทั้งเรื่องตัวมือใหม่แล้วก็เรื่องของระบบการควบคุมว่าสามารถควบคุมมือยังไงให้มันตรงกันกับที่เราอยากจะได้อันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างของร้านที่เขาโฟกัสเรื่องแบบมือทีเนี้ยเวลาที่เราคุมหุ่นนะจริงๆแล้วมันก็มีอยู่หลายเลเวลว่าแบบว่าเขาคุมด้วยระดับประมาณไหนสมมติอย่างในเคสเนี้ยเขาน่าจะใช้เป็นดูจากดิกิโอฟิดอมจับเอาเฉยๆแต่ว่าถ้าในหุ่นรุ่นหลังจากนี้เป็นต้นไปเขาจะเริ่มมีบอกว่าดูจากโมชั่นบ้างดูจากภาพบ้างแล้วแต่เคสนี่คือตัวอย่างของหุ่นกลุ่มแรกก็คือเป็นร้านที่เขาขายหุ่นฮิวแมนอยด์เต็มตัวอยู่แล้วเวลาที่เขาเดโมก็คือเขาจะโชว์ว่านี่เราสามารถ copy motion ของคนมาใส่ได้โดยเขามีคนอยู่ข้างหลังปั๊บจะมีตุ่มๆเป็น optical marker สะท้อนแสงอินฟราเรดแล้วสะท้อนแสงไปปั๊บตัวข้อมูลทั้งหมดก็คือจะโผล่ขึ้นไปบนจอฝั่งนู้นก็คือเขาก็แมปว่าตุ่มแต่ละตุ่มอยู่ตรงไหนบ้างแมปทั้งหมดนั้นเสร็จปั๊บเอาข้อมูลยัดกลับเข้ามาในหุ่นอีกรอบหนึ่งแบบไวเลสหุ่นก็จะขยับตามอันนี้คือหนึ่งในตัวอย่างของเซตอัพเวลาที่เราทำเทรนนิ่งก็คือเวลาที่อยากจะทำเทรนนิ่งเราดูที่มือของคนที่กำลังทำงานเราจะเห็นว่ามีเซตอัพของข้อมูลว่ามือขยับยังไงแล้วก็กล้องจากทั้งมุมข้างบนแล้วก็มุมที่หุ่นยนต์จะเห็นทีเนี้ยถ้าเราเก็บข้อมูลการเทรนนี้ไปเรื่อยๆหุ่นจะต้องทำอะไรบ้างเก็บไปเรื่อยๆมันก็จะสามารถอัตโนมัติบนหุ่นฮิวแมนอยด์ในอนาคตได้เหมือนกันอันนี้เป็นอีกร้านหนึ่งชื่อชาป้าเป็นหนึ่งในบริษัทที่ใหญ่น่าจะที่สุดถ้าร้านฝั่งเมื่อกี้เขาจะใช้เป็นถุงมือแล้วก็มี IMU มีไลท์เซนเซอร์ในการดีเทคมือขยับยังไงอย่างในเคสเนี้ยเขาใช้กล้องเฉยๆเลยตรงโต๊ะเขาจะมีกล้องแล้วตรงกล้องเขาก็จะอ่านให้เจอว่าแต่ละคีย์พอยต์แต่ละจุดบนมือมันอยู่หน้าตายังไงบ้างแล้วก็เอาแทรนสเฟอร์มาอยู่บนมือนี่ตรงๆเลย I'm gonna try. Okay.ก็ไปคุยกับเขาก็ตลกนิดนึงก็แบบว่าอยู่เป็น Bachelor Degree เหรออยู่เป็นคนไทยเหรอใช่แล้วก็แบบผมดูไม่ใช่จะลูกค้าที่ของเขาที่สุดเลยแต่ก็เขาก็ยังอธิบายให้ผมฟังนะพูดอังกฤษโอเคด้วยก็ดีถ้าชอบอะไรแบบนี้ว่างๆเดี๋ยวหาเรื่อง